เอาละครับเตรียมตัวแล้วโอ้โหจ็อกเกอร์ระเบิดไปเลยครับเพื่อนๆโอ้โหตอนนี้ครับในขณะที่เจ้าเป่านั้นไปอาบน้ำอยู่ครับนี่เพื่อนๆดูดิมีเซเลนเฮดครับเพื่อนๆมาบุกห้องเราดูดิคือเซเลนเฮด2ตัวนี้เพื่อนๆมันแข็งแกร่งมากเจ้าเป่าก็เลยบอกว่านี่ให้เอายาซูเปอร์ฮีโร่ให้มันกินครับมันจะได้อ่อนแอลงโอเคกินซะโอเคสวัสดีครับเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับผมจะมารีวิวนี่เลยครับ นี่เลยคืออะไรเล่าอันนี้คือปืนน้ำจัสตินลีกว้าวอันนี้เป็นของค่าย DC ครับเพื่อนๆก็จะมีพวกซูเปอร์แมนแบ็คแมนแล้วก็ตัวนี้จะเป็นวันเดอร์วูแมนมองเห็นไหมเพื่อนๆมองเห็นไหมแล้วก็มีนี่จ็อกเกอร์เป็นตัวร้ายเพื่อนๆนี่จ็อกเกอร์โอ้แต่ปืนที่เราได้มาครับเป็นสีแดงครับของ Wonder Woman แต่ว่ามันมีหลายแบบเนี่ยมันมีปืนของอันนี้เป็นปืนของซูเปอร์แมนแล้วก็ปืนของแบ็คแมนเป็นอันนี้แล้วก็ Wonder Woman อันนี้ที่เราได้มา อันนี้คือเดอะแฟต อุ้ย Wonder Woman พร้อมแล้วเดี๋ยวเราแกะกันเลยครับเจ้าเปาครับนี่ปืนน้ำจัสตินลีกแกะเลยฮึบเข้ามาเดี๋ยวดูว่าข้างในมีอะไรบ้างครับมาหยิบให้เพื่อนดูครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรให้เพื่อนดูกันนี่คือเป้ายิงนะเพื่อนๆแล้วก็เป้ายิงอีก1อันโอ้ยอันนี้30คะแนนแต่ว่าอันนี้เยอะกว่าก็30คะแนนเท่ากันแล้วก็มีป้ายนี้ครับเป็นโจ๊กเกอร์ตัวร้าย ยิงมาตรงนี้ โอ้ยอันนั้นเอาไว้แขวนแล้วก็มีลูกกระสุนมาให้ครับตัวนี้มีลูกกระสุนกี่อันนับสิมีกี่อันนับให้พ่อเลย1 2 3 4 5 โอเคครับมีลูกกระสุน6อันแล้วก็มีปืนมาโอ้โหเฮ้ยดูเฮ้ยอันนี้เป้าชักเองได้เลยอ่ะว้าวแท้ใส่ลูกกระสุนอ๋อมีที่เก็บลูกกระสุนด้วยโอ้สามารถเก็บลูกกระสุนได้4นัดครับโอ้เท่มากเลยอะเอาละครับตอนนี้เราพร้อมแล้วเดี๋ยวมาทดสอบปืนเนิร์ฟกันครับต้องดึงอันนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆก็ดึงให้มันดังแก๊กครับดึงแรงๆเห็นไหมครับมันดังแก๊กแล้ว ถ้าดังแก๊กแล้วก็เตรียมตัวยิงตัวนี้ครับยิงตัวนี้ยิงเลยขับโดนพ่อเลยเฮ้ยยิงโดนโอ้โหใส่กระสุนเพิ่มทันทีครับเพื่อนๆนี่เอาลืมชักดึงให้มันดังแก๊กครับแล้วก็เตรียมตัวแก๊กแล้วโอ้โหแรงด้วยเพื่อนว้าวโอ้ดึงเสร็จเอาลูกกระสุนมาใส่ครับย่าแท้ครับเพื่อนๆแล้วก็ดึงให้ดังแก๊กครับแล้วก็เตรียมตัวโอ้มีซุ่มโอ้โหออกไปแล้วครับยังไม่หมดครับตอนนี้ลูกกระสุนเรายังไม่หมดครับโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมยิงบ้างเดี๋ยวเรายิงเป้านี่เอาไว้ตรงไหนดิเอาไว้ตรงนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราจะยิงเป้าวันนี้กันครับเพื่อนๆเตรียมตัวชักปืนครับเข้าไปโอ้โหเกือบโดนครับเอาละครับเตรียมตัวแล้วโอ้โหจ็อกเกอร์ระเบิดไปเลยครับเพื่อนๆเฮ้ยเปาเพราะว่าเราเอามันมาจัดการไซเลนเฮดกันไหมโอเคเตรียมตัวไปเก็บลูกกระสุนก่อนตอนนี้ครับในขณะที่เจ้าเป่านั้นไปอาบน้ำอยู่ครับนี่เพื่อนๆดูดิมีเซเลนเฮดครับเพื่อนๆมาบุกห้องเราดูดิเจ้าเป่ามาเลยว่าเกิดเหตุครับเป็นคนล่าสันเฮดครับ โอ้นี่คือเจ้าหน้าที่ล่าเซเลนเฮดเหรอครับไปเมื่อกี้เราเห็นเซเลนเฮดอยู่ครับเพื่อนๆเราเล็งยิงจากตรงนี้นะครับเอาละครับตัวแรกโอ้โหทีเดียวครับโอ้โหสลบไปเลยเพื่อนๆนัดที่2ครับยิงไม่ออกลืมชักครับตัวที่2ครับหุ้ยตัวนี้มันไม่เป็นไรชักก่อนครับเฮ้ยชักแล้วครับเตรียมตัวรอดแขนเป็นไปได้ยังไงเนี่ยไซเลนเฮดตัวนี้น่าจะลงอาคมไว้ครับเพื่อนๆเตรียมตัวครับเอาเนี้ยจ่อหัวครับเฮ้ยไม่ตายเลยอะโอเคเฮ้ยยังต้องไม่เป็นไรอีกลงไปแล้วครับเอาไว้แล้วข้างไว้ถึง
โอเคเอาเลยลืมชักอีกแล้ว ยังไม่ได้ชักเอาเลยครับอุ้ยตายไปแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับคือไซเลนเฮดพวกนี้ครับมันน่ากลัวมากครับเพื่อนๆจัดการโบ๊ะทำไมมันถึงไม่ตายอ่ะหรือว่าเราต้องใช้อาคมหรือเปล่าเสกก่อนเสกพลังให้ปืนโอ้มันลึกกะกีเอ้าโอ้มันลึกกะกีโอ้มันลึกกะกีเพียงโอ้ตอนนี้ครับอาวุธของเราแรงแล้วครับตัวต่อไปครับอุ้ยเชี่ยวไปนิดเดียวครับเพื่อนๆเอาละครับโบ๊ะเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวครับลืมชักเนี่ยเอาเลยจัดการโบ๊ะอุ้ยเกือบอัดเข้าไปอีกหนึ่งทีลืมชักอีกแล้วจัดการโบ๊ะอุ้ยตอนนี้ครับเราเหลือบอส2ตัวครับซึ่งแบบแข็งแกร่งมากครับยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายครับคือไซเลนเฮด2ตัวนี้เพื่อนๆมันแข็งแกร่งมากเจ้าบ่าวก็เลยบอกว่านี่ให้เอายาซูเปอร์ฮีโร่ให้มันกินครับมันจะได้อ่อนแอลง ใช่ โอเคกินซะ แล้วพรุ่ เอาเรายิง พรุ่ พอมันกินยาแล้วมันเป็นไงเดี๋ยวเอากินยาไปแล้วยิงเฮ้ยยาวิเศษพอกินแล้วมันถูกยิงตายเลยเพื่อน คุณลองดูอีกอัน โอเคเอาเดี๋ยวอีกตัวเนี้ยอึดมากตัวเนี้ยอึดมาก เราต้องเอายาวิเศษให้มันกินครับเป็นยาแบบอันนี้เป็นยาพิษครับเพื่อนๆเตรียมตัว ไม่ใช่ยาพิษนะ โอเคเอายาพิษใส่ให้มันกิน แล้วก็ค่อย แล้วค่อยยิงอ่ะโอ้ยพ่อก็ไม่รู้ลืมชักอีกแล้ว เอาละครับจัดการเฮ้ยทีเดียวตายเลยอ่ะเพื่อนๆว้าวอุ้ยโอ้มันต้องใช้ยาพิษครับ ถึงจะจัดการเหล่าไซเลนเฮดทั้งหมดนี้ได้ครับ พรุ่งนี้ โอเค ได้ ได้ครับ วันนี้รีวิว ไม่ใช่กระเป๋าครับ แล้วนี่คือใคร ผมคือเจ้าหน้าที่ล่าสันเฮดครับ โอ้คือเจ้าหน้าที่สร้างไซเลนเฮดเหรอโอเคงั้นบอกเพื่อนๆว่าอะไรดี ว่า อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เจ้าหน้าที่ทำลายสันเฮดตายช่วยคนได้ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเปาซอรี่ด้วยนะเอาเจ้าหน้าที่บ๊ายบายเพื่อนๆด้วย บายเจ้าหน้าที่ไป อ้าวเจ้าหน้าที่ไปแล้วโอ้เอาแล้วใครจะเก็บศพไซเลนเฮดพวกนี้ล่ะนอนตายกันเกลื่อนเลยเนี่ย